สงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษ World War I หรือ First World War ยังเป็นที่รู้จักกันคือสงครามโลกครั้งแรกหรือมหาสงคราม Great War เป็นสงครามทั่วโลกที่กินเวลาจากวันที่ 28 กรกฎาคม ค. ศ. 1914 ถึง 11 พฤศจิกายน ค. ศ. 1918 โดยถูกอธิบายอย่างใคร่ครวญว่าเป็นสงครามเพื่อยุติสงครามทั้งหมดมันนำไปสู่การระดมพลบุคลากรทางทหารมากกว่า 70 ล้านนายรวมทั้งชาวยุโรป 60 ล้านคนทำให้เป็นหนึ่งในสงครามขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่อันตรายร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ 9 ล้านคนและพลเรือนเสียชีวิต 13 ล้านคนอันเป็นผลโดยตรงจากสงครามในขณะที่ได้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการระบาดครั้งใหญ่ของไข้หวัดใหญ่สเปนในปี ค. ศ. 1918 ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีก 17 ถึง 100 ล้านคนทั่วโลกเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ค. ศ. 1914 กับราโลบันชิปชาวเซอร์บอสเนียนักชาตินิยมยูโกสลาฟอร์ได้ลอบประโลมพระชนอาชยุรันแฟร์ดินันด์รัฐทายาทแห่งออสเตรียฮังการีในเมืองซาราเยโวได้นำไปสู่วิกฤตการณ์เดือนกรกฎาคมในการตอบสนองออสเตรียฮังการีได้ยื่นคำขาดต่อเซอร์เบียเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมคำตอบของเซอร์เบียได้ล้มเหลวในการสร้างความพึงพอใจให้กับชาวออสเตรียและทั้งสองฝ่ายต่างได้เข้าสู่สงครามเครือข่ายของพันธมิตรที่ประสานกันได้ขยายวิกฤตจากปัญหาทวิภาคีในคาบสมุทรบอลข่านจนไปสู่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับส่วนใหญ่ของยุโรปในเดือนกรกฎาคม ค. ศ. 1914 มหาอำนาจของยุโรปได้ถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มพันธมิตรไตรภาคีประกอบไปด้วยฝรั่งเศสรัสเซียและบริติชและไตรพันธมิตรของเยอรมนีออสเตรียฮังการีและอิตาลีไตรพันธมิตรเป็นเพียงการป้องกันโดยธรรมชาติทำให้อิตาลีอยู่ห่างจากสงครามจนถึงเดือนเมษายน ค. ศ. 1915 เมื่อเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรภายหลังจากความสัมพันธ์กับออสเตรียฮังการีได้ย่ำแย่ลงรัสเซียรู้สึกว่าจำเป็นต้องให้การสนับสนุนแก่เซอร์เบียและอนุมัติการระดมพลทหารบางส่วนภายหลังจากออสเตรียฮังการีได้เข้ายึดครองกรุงเบลเกรดเมืองหลวงของเซอร์เบียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมการระดมพลทหารอย่างเต็มรูปแบบของรัสเซียได้ถูกประกาศในช่วงค่ำของวันที่ 30 กรกฎาคมต่อมาออสเตรียฮังการีและเยอรมนีได้ทำแบบเดียวกันในขณะที่เยอรมนีได้เรียกร้องให้รัสเซียยกเลิกการระดมพลทหารภายในเวลา 12 ชั่วโมงเมื่อรัสเซียไม่ปฏิบัติตามคำเรียกร้องเยอรมนีจึงประกาศสงครามกับรัสเซียในวันที่ 1 สิงหาคมเพื่อให้การสนับสนุนแก่ออสเตรียฮังการีตามหลังด้วยในวันที่ 6 สิงหาคมฝรั่งเศสได้สั่งให้ระดมพลทหารอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้การสนับสนุนแก่รัสเซียเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมยุทธศาสตร์ของเยอรมนีในการทำสงคราม2แนวรบกับฝรั่งเศสและรัสเซียคือการรวบรวมกองทัพจำนวนมากในตะวันตกอย่างรวดเร็วเพื่อเอาชนะฝรั่งเศสภายในเวลา 6 สัปดาห์จากนั้นก็ไปเลี่ยนกองกำลังไปยังทางตะวันออกก่อนที่รัสเซียจะระดมพลทหารได้อย่างเต็มที่สิ่งนี้เป็นที่รู้จักกันในเวลาต่อมาคือแผนชลีเฟเฮิร์นเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมเยอรมนีได้เรียกร้องให้เคลื่อนทัพผ่านทางเบลเยียมโดยเสรีซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการบรรลุชัยชนะอย่างรวดเร็วต่อฝรั่งเศสเมื่อคำเรียกร้องได้ถูกปฏิเสธกองทัพเยอรมันจึงบุกครองเบลเยียมในวันที่ 3 สิงหาคมและประกาศสงครามกับฝรั่งเศสในวันเดียวกันรัฐบาลเบลเยียมได้เรียกร้องสนธิสัญญาลอนดอน ค. ศ. 1839 และเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีภายใต้สนธิสัญญาฉบับนี้บริติชจึงประกาศสงครามกับเยอรมนีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมบริติชและฝรั่งเศสยังได้ประกาศสงครามกับออสเตรียฮังการีเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมญี่ปุ่นได้เข้าข้างกับบริติชได้เข้ายึดครองดินแดนของเยอรมันในจีนและแปซิฟิกในเดือนพฤศจิกายน ค. ศ. 1914 จักรวรรดิออตโตมันได้เข้าสู่สงครามโดยอยู่ฝ่ายมหาอำนาจกลางได้ทำการเปิดแนวรบในคอลัสเคซัสเมโสโปเตเมียและคาบสมุทรไซไนสงครามเป็นการสู้รบกันในดินแดนอาณานิคมของมหาอำนาจแต่ละฝ่ายได้กระจายความขัดแย้งไปยังแอฟริกาและทั่วโลกฝ่ายภาคีและประเทศพันธมิตรต่างๆก็ได้กลายเป็นที่รู้จักกันคือฝ่ายสัมพันธมิตรในขณะที่การรวมกลุ่มของออสเตรียฮังการีเยอรมนีและประเทศพันธมิตรต่างๆได้กลายเป็นที่รู้จักกันคือฝ่ายมหาอำนาจกลางเยอรมันได้รุกเข้าสู่ฝรั่งเศสได้หยุดชะงักลงในยุทธการที่มานและในช่วงปลายปี ค. ศ. 1914 แนวรบด้านตะวันตกได้เข้าสู่สงครามการบั่นทอนกำลังโดยมีการขุดเส้นทางยาวที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยจนถึงปี ค. ศ. 1917 แนวรบด้านตะวันออกซึ่งตรงกันข้ามซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนกันโดยดินแดนขนาดใหญ่มากในปี ค. ศ. 1915 อิตาลีได้เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรและเปิดแนวรบในเทือกเขาแอลบันแกเรียได้เข้าร่วมกับฝ่ายมหาอำนาจกลางในปี ค. ศ. 1915 และกรีซได้เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในปี ค. ศ. 1917ซึ่งได้ขยายสงครามในคาบสมุทรบอลข่านสหรัฐอเมริกาในช่วงแรกได้วางตัวเป็นกลางแม้ว่าจะยังคงวางตัวเป็นกลาง
ก็ได้กลายเป็นผู้จัดส่งที่สำคัญที่สุดในการส่งวัสดุสงครามให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรในที่สุดภายหลังจากการจมเรือพาณิชย์ของอเมริกันโดยเรือดำน้ำเยอรมันคำประกาศของเยอรมนีว่ากองทัพเรือจะกลับมาโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อการเดินเรือที่เป็นกลางและมีการเปิดเผยว่าเยอรมนีได้พยายามปลุกระดมให้เม็กซิโกเริ่มทำสงครามกับสหรัฐอเมริกาจึงประกาศสงครามกับเยอรมนีเมื่อวันที่ 6 เมษายน ค. ศ. 1917 กองทัพอเมริกันที่ได้รับการฝึกฝนซึ่งยังไม่ได้เริ่มออกเดินทางไปยังแนวหน้าในจำนวนมากมายจนกระทั่งกลางปี ค. ศ. 1918 แต่กองกำลังรบนอกประเทศอเมริกันซึ่งท้ายที่สุดก็มีจำนวนทหารถึง 2 ล้านนายแม้ว่าเซอร์เบียจะพ่ายแพ้ไปในปี ค. ศ. 1915 และโรมาเนียก็ได้เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรในปี ค. ศ. 1916 แต่กลับประสบความพ่ายแพ้ในปี ค. ศ. 1917 ไม่มีประเทศชาติมหาอำนาจใดถูกโค่นล้มออกจากสงครามจนถึงปี ค. ศ. 1918 ปีการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ ค. ศ. 1917 ในรัสเซียได้เข้ามาแทนที่อำนาจของพระเจ้าซาร์โดยรัฐบาลเฉพาะการแต่ความไม่พอใจอย่างต่อเนื่องกับความสิ้นเปลืองของสงครามจนนำไปสู่การปฏิวัติเดือนตุลาคมการก่อตั้งสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตและลงนามในสนธิสัญญาเบรัสลีตฟสโดยรัฐบาลใหม่ในเดือนมีนาคม ค. ศ. 1918 เป็นอันสิ้นสุดของการมีส่วนร่วมของรัสเซียในสงครามตอนนี้เยอรมนีได้เข้าควบคุมยุโรปตะวันออกและย้ายกองกำลังรบจำนวนมากไปยังแนวรบด้านตะวันตกการใช้กลยุทธ์ใหม่การรุกของเยอรมันในเดือนมีนาคม ค. ศ. 1918 ได้ประสบความสำเร็จในช่วงแรกฝ่ายสัมพันธมิตรได้ล่าถอยและยืนหยัดไว้กองกำลังสำรองสุดท้ายของเยอรมันได้หมดลงเมื่อกองกำลังทหารอเมริกันที่มีความสดใหม่ 10,000 นายได้เดินทางมาถึงทุกๆวันฝ่ายสัมพันธมิตรได้ขับไล่เยอรมันให้กลับไปในการรุก100 วันการโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งเยอรมันไม่อาจตอบโต้ได้เลยต่อมาได้มีประเทศในฝ่ายมหาอำนาจกลางได้ประกาศที่จะถอนตัวประเทศแรกคือบัลแกเรียต่อจากนั้นก็เป็นจักรวรรดิออสมันและจักรวรรดิออสเตรียฮังการีเมื่อพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรได้เกิดการปฏิวัติในประเทศบ้านเกิดและกองทัพก็ไม่เต็มใจที่จะต่อสู้รบอีกต่อไปจักรพรรดิวินแฮมได้สละราชบัลลังก์เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนและเยอรมนีได้ลงนามในการสงบศึกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ค. ศ. 1918 เป็นอันสิ้นสุดลงของการสู้รบสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในบรรยากาศทางการเมืองวัฒนธรรมเศรษฐกิจและสังคมของโลกสงครามและผลพวงโดยฉับพลันได้จุดประกายการปฏิวัติและการก่อการกำเริบมากมายบิโฟบริติชฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและอิตาลีได้กำหนดเงื่อนไขของพวกเขาเกี่ยวกับประเทศมหาอำนาจที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสนธิสัญญาต่างๆที่ได้ตกลงกันในการประชุมสันติภาพปารีส พ.ศ. 1919 ที่เป็นที่รู้จักกันดีคือสนธิสัญญาสันติภาพของเยอรมันสนธิสัญญาแวร์ไซน์ในที่สุดอันเป็นผลมาจากสงครามจักรวรรดิออสเตรียฮังการีจักรวรรดิเยอรมันจักรวรรดิออตโตมันและจักรวรรดิรัสเซียต่างได้ล่มสลายไปเสียแล้วและประเทศรัฐใหม่จำนวนมากได้ถูกก่อตั้งขึ้นจากส่วนที่เหลือของพวกเขาอย่างไรก็ตามแม้ว่าในช่วงสุดท้ายฝ่ายสัมพันธมิตรจะได้รับชัยชนะและการก่อตั้งสันนิบาตชาติในช่วงการประชุมสันติภาพโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันการเกิดสงครามขึ้นในอนาคตสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เกิดขึ้นตามมาในอีก 24 ปีต่อมา